ุนัขที่คุณรักอ่ะคุณเอาเขามาเลี้ยงตั้งแต่ตอนที่เขายังเด็กเขาน่ารักคุณรักเขาแต่พอวันหนึ่งที่เขาโตขึ้นหรือเขามีลูกมีอะไรคุณก็เอาเขามาทิ้งออกมาให้แต่ละวันก็มันก็ประมาณ100กิโลแค่ได้ยินเสียงรถเขาก็จะวิ่งมาผมมีความสุขมากๆแฟนแกเป็นคนชอบหมาที่บ้านแกก็คือไม่มีหมาจรตามถนนพอแกมาเมืองไทยอย่างเงี้ยแกเห็นหมาจรข้างถนนหิวโซผอมไม่มีเจ้าของผิวหนังไม่ดีเราก็เลยสงสารเราก็เลยเอาเศษอาหารที่เหลือที่เนี่ยมาไว้ให้เขาทานไม่มีคนดูแลอย่างเงี้ยแกก็เลยสงสารแกก็เลยอยากดูแลพอเราสองคนให้อาหารหมาทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยมันเริ่มไม่ไหวแล้วน้องหมาเพิ่มจำนวนเราจะเปิดเพจเพื่อขอรับบริจาคในส่วนนี้เพื่อช่วยน้องหมาจรเริ่มแรกก็จะมีคนบริจาคเข้ามา 2-3 คนไม่เยอะแค่ประทังหัวอาหารออกมาให้แต่ละวันก็ประมาณ100กิโลหัวอาหารนี่ก็จะเป็นถุงละ20กิโลก็ประมาณ5ถุงต่อ1วันก็จะนำออกมาให้ตามหมู่บ้านที่เราเคยให้ที่เราเคยดูแลรักษาหมาให้เขาเลยที่เราดูแลตรงนี้ก็คือจะไม่มีการมีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นก็เป็นผสมข้าวก็ข้าวของที่เราทานทั่วไปเราก็จะมีน้ำซุปที่ว่าต้มมาจากตับไก่แล้วก็ขึงไก่เราก็จะเอาหัวอาหารผสมเพิ่มอีกทีนึงเอาอาหารมาเทไว้แค่ได้ยินเสียงรถเขาก็จะวิ่งมาเขาจะวิ่งมาเลยเขาจะรู้ว่าเราเอาอาหารมาให้เขามาละได้ยินเสียงเรียกมันจะมีเป็นจุดเนาะแล้วก็จะเล่ให้จอดเป็นจุดๆไปถ้าในกรณีที่เราเจอหมาที่มีเห็บมีหมัดอย่างเงี้ยเราก็จะมีการหยอดยาหรือไม่ก็พ่นสเปรย์ให้เขาพอเปิดเพจพับมันจะมีครอบครัวหนึ่งที่เขาติดตามประมาณ1ปีเขาก็เลยโอเคซื้อที่ให้คุณแล้วกันก็ก่อตั้งให้คุณแล้วกันก่อตั้งอะไรเรียบร้อยเราก็เริ่มรับหมาจรมาอยู่หมาป่วยมาอยู่แฟนแกก็เลยเริ่มทยอยรับน้องหมาที่แกดูแลเอามาไว้ในฟาร์มการเลี้ยงดูเราจะแบ่งเป็นโซนแบ่งเป็นคอกเขาอยู่รวมกันได้แล้วก็จะให้เขาอยู่คอกนึงเราจะให้อยู่2ตัวมั่ง3ตัวมั่งหมาป่วยก็จะอยู่อีกกรงนึงก็จะมีการผ่อนคลายน้องหมาด้วยการพาเขาไปเดินเล่น10หรือ15นาทีอย่างเงี้ยรายได้ทั้งหมดที่บริจาคเข้ามาแฟนแกจะเป็นคนดูแลกับอีกฝั่งนึงที่เขาโอนเข้าอ่ะในแต่ละเดือนก็คือจ่ายเงินลูกน้องหัวอาหารรักษาน้องหมาที่เราต้องใช้ประจำทุกเดือนทางศูนย์เราเนาะตอนนี้มันก็เต็มแล้วเราดูแลได้ถ้าหมาคุณป่วยคุณมาหาเราช่วยรักษาได้แต่ก็อย่าเอาเขามาทิ้งเลยเราดูแลไม่ไหวจริงๆมีความสุขได้เห็นเขากินอิ่มนอนหลับแล้วก็มีที่อยู่ไม่ต้องไปขนขยะคือเห็นแบบนี้เรามีความสุขอ่ะ same like you say มีความสุขความชอบมามากๆเขามีความสุขหนูก็มีความสุขน้องหมาก็มีความสุขเราไม่ได้อะไรเยอะจากส่วนนี้เราได้แค่ความสุขแค่นั้นเองชอบไทยนั่นชอบไทยนั่นชอบมาชอบทุกคน happy ผมมีความสุขมากๆ